ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินเบอร์กาโมแล้วนะครับเรากำลังจะเดินไปตามหาโฮสต์ของเราในคืนนี้กัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดนัดพบที่จะพบกับโฮสต์ในคืนนี้แล้วนะครับที่พักของเราในคืนนี้ก็เป็นโฮสต์จาก Couchsurfing นะครับชื่อคาร์โลเขาบอกว่าคืนนี้มันมีอีเวนต์มีตติ้งอะไรสักอย่างของ Couchsurfing อยู่แต่ว่าเราจะเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วค่อยดูอีกทีว่าจะไปอีเวนต์นี้หรือเปล่าเมื่อกี้เราก็ไปแวะเก็บของที่บ้านของคาร์โลมานะครับคาร์โลเขาก็ขับรถมาส่งในใจกลางเมืองแต่ว่าในเมืองเบอร์กาโมเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่อนุญาตให้ขับรถได้แล้วก็เลยต้องเดินเท้าเข้ามาอีกนิดนึงตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆตัวนะครับสวยไหมเมืองเบอร์กาโมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เก่าที่สุดตั้งอยู่บนเขาชั้นกลางก็จะเก่ารองลงมาส่วนชั้นล่างจะเป็นชั้นที่เป็นเมืองใหม่เป็นเมืองโมเดิร์นอะไรอย่างนี้ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองชั้นกลางวันพรุ่งนี้เราจะไปสำรวจเมืองชั้นบนกันสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้เรากำลังจะกินอาหารเช้ากันเขาบอกว่าคนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะกินอาหารเช้าแบบนี้แหละก็คือจริงๆแล้วจะเป็นของหวานแบบคุกกี้บิสกิตอะไรอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเทรวิกลิโอนะครับกำลังรอเปลี่ยนรถเพื่อเดินทางไปยังเมืองเครมาอยู่ขอเตือนว่าถ้าใครต้องการเดินทางโดยรถไฟในอิตาลีในช่วง 8 โมงประมาณเนี้ยคนจะเยอะมากๆเกือบขึ้นรถไฟไม่ทันเพราะว่าคนแน่นมากๆแน่นเหมือน BTS สยามอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็รถไปยังเมืองเครมาของเรามาถึงแล้วขอตัวไปขึ้นรถไฟก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เครมาครับIt's important that we keep it rocking, never stop it. I don't want nobody else ever again, nobody else ever again. You got it. ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองเครมาแล้วนะครับรีวิวการนั่งรถไฟในอิตาลีเหม็นขี้หมูมาก Feels so strong. Cloud nine, I'm feeling heavenly. This vibe we fell upon. You're touching every part of me.This shit feels so strong. This could be the real deal. Oh yeah. This could be the real deal. Oh yeah. และนี่ก็คือจุดหมายที่เราอุตส่าห์ดันด้นมาเพื่อมาดูนะครับตรงจุดนี้จะเป็นมหาวิหารของเมืองเครมาถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Call Me by Your Name ก็คือจะนึกออกแน่นอนทางซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของคาเฟ่แล้วก็ตรงข้ามของมหาวิหารนะครับเขาทำเป็นจุดจำลองฉากที่เอลิโอกับโอลิเวอร์นั่งดื่มกาแฟกันนะครับใจกลางเมืองเครมานะครับจะเต็มไปด้วยคฤหาสน์หรือที่ภาษาอิตาเลียนเขาเรียกว่าพาลาโซนะครับจะมีเยอะมากอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับจริงๆแล้วเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้แต่ว่ามันจะมีรั้วกั้นไว้เราสามารถแอบถ่ายได้นิดนึงนะครับตอนนี้ผมมาแวะกินข้าวกลางวันนะครับที่ร้านที่ชื่อว่าเพียด้าลาเพียด้าเขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็ราคาถูกส่วนเพียด้าก็เป็นหน้าตาแบบนี้จะลองชิมแล้วตอนนี้ได้เวลาเดินทางต่อแล้วนะครับชาวเครมาไม่รู้สำเนียงได้เปล่าเรามาถึงเมืองถัดไปแล้วนะครับก็คือเมืองพันดิโน
ซึ่งเป็นโลเคชันอีกที่หนึ่งของเรื่อง Call Me by Your Name เหมือนกัน มาถึงแล้วนะครับโลเคชันนี้ใครจำได้บ้างว่ามันคือฉากไหนจากในหนัง มาถึงแล้วก็แค่นี้แหละ กลับบ้านได้ การขึ้นรถบัสที่ประเทศอิตาลีนะครับปกติแล้วตรงข้างๆกับป้ายรถบัสเนี่ยเขาจะมีร้านบาร์เล็กๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งข้างในเขาจะขายของชำอะไรนี้ด้วยซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถซื้อบัตรรถเมล์ได้ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปเครมาแล้วก็จะขึ้นรถไฟกลับไปยังเบอร์กาโมแล้วก็เข้าไปเที่ยวในตัวเมืองเก่าของเบอร์กาโมต่อเลยนะครับตอนนี้เรากลับมาถึงเมืองเบอร์กาโมอีกครั้งแล้วนะครับผมเพิ่งนั่งรถบัสจากสถานีรถไฟหลักขึ้นมาอย่างตัวเมืองเก่าซึ่งก็คือ Upper Town ที่อยู่ด้านบนสุดของเนินเขาไปดูในตัวเมืองเก่าของเบอร์กาโมดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ในใจกลางเมืองเก่าของเบอร์กาโมนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาใช้ถ่ายทำหนังเรื่อง Call Me by Your Name เหมือนกันนะครับซึ่งข้างหลังผมตอนนี้ก็คือมหาวิหารของเมืองเบอร์กาโมตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่เขาใช้ถ่ายทำฉากหนึ่งในเรื่อง Call Me by Your Name เดี๋ยวเราไปตามหาโลเคชันนั้นกันดีกว่าและนี่ก็คือจุดนั้นนั่นเองที่อยู่ในหนังมีใครนึกออกไหมครับว่าตรงนี้คือมาจากฉากไหนตรงนี้มีใครนั่งอ้วกในหนังมีลานจอดรถมีใครเต้นในหนังถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ต้องขอเดินกลับไปที่สถานีรถรางก่อนเพื่อที่จะขึ้นรถรางไปยังปราสาทซานวิกลิโอเพื่อไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกัน Fire and ice. This love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise. This love got me. ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟของเมืองวาเรนนาแล้วนะครับจากสถานีรถไฟเราต้องเดินต่อไปอีกประมาณ10นาทีถึงจะไปถึงตัวเมืองได้ Beautiful mind. Your heart got a story with mine. Your heart got me hurting at times. ที่พักของเราในคืนนี้เป็นที่พักจาก Airbnb นะครับซึ่งราคา60 ยูโรต่อคืนซึ่งราคานี้ถือว่าถูกมากๆเมื่อเทียบกับทำเลที่เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนี้นะครับถึงแล้วนะครับห้องพักของเราในคืนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าต่างแล้วก็จะเป็นในเรื่องของวิวของถนนสายหลักของตัวเมืองวาเรนนานะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างนอกห้องกินข้าวไม่มีครัวให้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอาหารอยู่แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำในส่วนของระเบียงชั้นดาดฟ้านะครับก็จะมีในส่วนของโต๊ะกินข้าวแล้วก็วิวทะเลสาบโคโมทั้งหมดนี้คืนละแค่60 ยูโรหรือแค่ประมาณ 2,400 บาทแค่นั้นเองนะครับได้ทั้งห้องเดี่ยวได้ทั้งห้องน้ำส่วนตัวมีทั้ง Wi-Fi ผ้าเช็ดตัวคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับแผนเที่ยว
สำหรับแผนเที่ยวของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิลล่าบาบิเนโลกันซึ่งมันก็คือสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์อีกแล้วนะครับคราวนี้จะเป็นในเรื่องของ Star Wars แล้วก็ James Bond นะครับเขาบอกว่าจากบรรดาวิลล่าทั้งหมดในทะเลสาบโคโมเนี่ยวิลล่าบาบิเนโลเนี่ยเป็นวิลล่าที่สวยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองดูด้วยตาตัวเองว่าที่เขาบอกว่ามันสวยที่สุดเนี่ยมันสวยเบอร์ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าตอนนี้ยังมีเวลาอีกประมาณ40นาทีนะครับกว่าเฟอร์รี่เที่ยวต่อไปจะออกเดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงทางเดินริมน้ำเพื่อเดินดูวิวไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงท่าเรือนะครับในส่วนของเมืองวาเรนนานะครับตรงตัวเมืองที่อยู่ด้านบนขึ้นมาจากชายฝั่งเนี่ยจะมีถนนขนานไปกับแนวชายฝั่งแล้วก็จะมีตัวเมืองตั้งอยู่แต่ว่าตรงริมชายฝั่งก็จะมีถนนเลียบชายฝั่งให้คนเดินชมวิวอีกด้วยแล้วก็ระหว่างถนน2เส้นเนี่ยก็จะมีซอยเล็กๆแบบนี้เชื่อมถนน2เส้นนี้ไว้ด้วยกันนะครับจะเป็นบันไดทางบันไดลงไปแบบนี้ครับซึ่งสวยมากๆแบบที่เห็นในวิดีโอตอนนี้เลยนะครับ And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you.ตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองเบลาจิโอนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังภัตตาคารที่เล็งมาจากเว็บ TripAdvisor แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้มื้อกลางวันเราจะเป็นอะไร เช่นเดียวกับเมืองวาเรนนานะครับ เมืองเบลาจิโอที่เรากำลังเดินเที่ยวอยู่ตอนนี้ ก็จะเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยเล็กๆมากมายแล้วก็จะมีบันไดขึ้นลงเขาเต็มไปหมดถึงแล้วนะครับร้านอาหารของเราเชียร์อาหารมาแล้วนะครับตอนนี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเรายังมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็เลยจะเดินไปตรงปลายแหลมที่ยื่นออกมาในตัวทะเลสาบตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่วิวสวยมากๆจุดหนึ่งนะครับใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวิวตรงนั้นมันเป็นยังไงAll I know is we could go anywhere, we could do anything, go whatever the mood we're in. Yeah, all I know is getting lost late at night under stars, finding love standing right where we are. Your lips, they pull me in the moment. You and I alone, and people may be watching. I don't mind, 'cause anywhere with you feels right. Anywhere with you feels like Paris in the rain, Paris in the rain. ได้เวลาไปต่อแล้วนะครับ อยากจะอยู่ต่ออีกนานๆแต่ว่าเดี๋ยวไปขึ้นเรือไม่ทัน ไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสคงได้กลับมาใหม่นะครับ When I'm with you, Paris in the rain, Paris in the rain. I look at Yeah, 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 yeah. Feelings so deep in my feelings. No, this ain't really like me. Can't control my anxiety. เมื่อกี้เราเพิ่งนั่งเรือจากเมืองเบลาจิโอมาลงที่เมืองเลนโนนะครับจากเมืองเลนโนเราสามารถเดินทางต่อไปยังตัววิลล่าได้2วิธีวิธีแรกก็คือการเดินแต่ว่าต้องเดินข้ามเขาลูกนี้ไปอีกวิธีก็คือแท็กซี่และตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นแท็กซี่กันครับ
อันนี้เป็นร้านไอติมเจลาโต้ในเมืองเรนโนที่เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวขากลับเราจะแวะมาชิมกัน เดินมาเรื่อยๆแล้วยังไม่เห็นเจอเรือแท็กซี่ที่ไหนเลยนะครับ ดูทรงแล้วสงสัยคงต้องเดินไปตัววิลล่าเอง แล้วเราก็เดินมาถึงวิลล่าบาบิเนโลแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเป็นเวลา 5 นาฬิกาแล้ว แต่ว่าที่นี่มันปิดตอน 6 โมงเย็นทำให้เราไม่สามารถเข้าชมด้านในได้ เดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนละกันก่อนพระอาทิตย์ตก พาเดินทัวร์วิลล่านะครับ เท่าที่อ่านมา รู้สึกว่าจะมีอีกตึกหนึ่งอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเราค่อยวนขึ้นไปดูอีกที ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์กับ Star Wars นะครับ มีใครคุ้นๆตำแหน่งไหนบ้างหรือเปล่าว่ามาจากฉากไหน ที่ถามไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่เคยดู มีนางแบบนิตยสารโวกถ่ายทำกันอยู่ งามมากแสงกำลังสวยเลย มาเจอจุดลับเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้คือตรงด้านล่างของเนินเขาที่ตัววิลล่าตั้งอยู่ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตก แต่เราอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเรือแท็กซี่กลับไปยังท่าเรือเมืองเรนโนก็จะออกแล้ว เมื่อกี้ลองเอาแผนที่รอบเรือมาดูแล้วก็ได้ค้นพบว่าเรือที่จะพาเรากลับไปยังเมืองวาเรน่าไม่มีแล้วนะครับ แต่ถึงจะตกรถไม่มีรถกลับบ้านแล้วยังไงก็ต้องไม่ลืมเรื่องกินนะครับคืนนี้ถึงจะเป็นโฮมเลสแต่ยังไงก็ต้องห้ามลืมกินไอติมเจลาโต้ร้านดังของเมืองเรนโนเมื่อกี้สรุปนะครับว่าเรานั่งรถเมล์มาที่เมืองเมนาจิโอแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือจากที่นี่กลับไปยังเมืองวาเรน่าตอนนี้เรือเฟอร์รี่ที่จะพาเราไปเมืองวาเรน่านะครับกำลังจะเข้าเทียบท่าเลยนะครับนั่งเรือกลับแล้วนะครับรอบนี้แทบไม่มีคนเลยเรือทั้งเรือแทบจะเป็นของเราแค่คนเดียวตรงนี้ก็คือเมืองเบลาจิโอที่เราไปมานะครับส่วนด้านหลังตรงนี้คือเมืองเมนาจิโอที่เราขึ้นเรือมาBy us silently, all my destinations will accept the one that's me, so I can breathe.ตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงมิลานนะครับเพื่อจะมาร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับเราไม่ได้มาร่วมงานนะครับเราแค่มาเที่ยวเฉยๆเมื่อกี้เพิ่งเอากระเป๋าไปฝากแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มออกเที่ยวกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือมหาวิหารดูโอโมดิมิลาโนนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองมิลานเลยนะครับ
และที่ข้างๆกันก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ชื่อยาวมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแถวของคนที่ต่อแถวเพื่อรอเข้าชมด้านในของดูโอโมนะครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้จะเป็นในวันที่ฝนตกแถวก็ยังยาวค่อนข้างมากอยู่นะครับเดี๋ยวนี้นี่ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศอิตาลีหรือว่าหลายๆประเทศในยุโรปเขาจะมีการขายบัตรที่เรียกว่า Skip the Line ซึ่งเราสามารถจองล่วงหน้าแล้วก็นัดเวลาที่เราต้องการเข้าชมสถานีนั้นล่วงหน้าได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมายืนต่อแถวข้อจำกัดก็คือแค่ว่าเราต้องเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนั้นให้ตรงกับเวลาที่เราต้องการเข้าชมแค่นั้นนะครับไม่งั้นก็คืนตั๋วไม่ได้ด้วยนะครับตอนนี้แต้มบุญของเราหมดลงแล้วนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตกลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่ร่มนั่งกินข้าวกลางวันกันนะครับสำหรับร้านนี้นะครับจริงๆแล้วเขาเป็นร้านขายเนื้อแต่ว่าเขาทำอาหารเสิร์ฟด้วยแล้วเขาบอกว่าราคาถูกแล้วก็อร่อยเราก็เลยแวะมานะครับอันนี้ก็คือสภาพบรรยากาศของร้านนะครับก็คือเป็นร้านแบบเล็กๆไม่ใช่เป็นภัตตาคารแล้วก็คนก็นั่งกินยืนกินตามโต๊ะเมื่อกี้ไปสั่งมาบอกเขาว่าขอเป็นอะไรก็ได้ให้เขาแนะนำสรุปว่าก็เป็นสเต็กเนื้อแล้วก็ไวน์แดงอีกแก้วซึ่งเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้เลยนะชิมหน่อยอร่อยมากนี่แหละครับอาหารอิตาเลียนที่เราคอยพิซซ่าสปาเกตตี้อะไรเบื่อแล้วที่ไหนก็มีมาถึงอิตาเลียนแล้วมันต้องได้กินแบบนี้สำหรับร้านเนื้อเมื่อกี้นะครับก็อร่อยใช้ได้ทีเดียวนะครับในส่วนของเนื้อนะครับก็เป็นเนื้อวัวกึ่งสุกกึ่งดิบในส่วนของเนื้อวัวนะครับก็เป็นในส่วนของเนื้อนะครับก็เป็นเนื้อวัวกึ่งสุกกึ่งดิบเรามาต่อกันที่แลนด์มาร์คแห่งถัดไปของเมืองเวียนนานะครับสถานที่นี้มีชื่อว่า Castello Sforzesco หรืออะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าในส่วนของ Castello Sforzesco อันนี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นป้อมปราการซึ่งในอดีตเนี่ยมันถูกขยายต่อเติมมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้กลายมาเป็นป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปเลยนะครับข้อมูลเมื่อกี้ก็เกิดจากการค้น Google เมื่อเมื่อกี้เอง Sagittarius, exciting. Looking at your layer so you know it gossip. Coexistence, you the moon, I'm the sun. Genie in my bottle, I'm tryna rub on your hips. Ain't no other man who can talk to you like I did. That's real. Let's start a family. I'm Uncle Phil, you my Aunt Viv. บอกลามิลานกับเมืองอิตาลีเป็นครั้งสุดท้ายครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินมาเพนซ่าแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เปิดมาชมจนจบคลิปเลยแล้วก็แต่ถ้าไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำเองดูเองชมตัวเองก็ดีนะครับแฮ่ๆหัวเราะแห้งๆสุดท้ายนี้ก็หวังว่าใครที่กำลังดูอยู่ก็คงจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ